สื่อสารทุกชนิด Please turn your mobile phones off or switch to silent mode. เรียนคณะผู้บริหารคณะครูและสวัสดีนักเรียนทุกคน Good morning, school executives, teachers, and all students. ขอต้อนรับเข้าสู่พิธีไหว้ครูซึ่งเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่เราทุกคนจะมีโอกาสแสดงความเคารพและระลึกถึงพระคุณของครูซึ่งเป็นผู้อบรมสั่งสอนและให้ความรู้แก่เราเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองพิธีไหว้ครูของไทยนั้นถือว่าเป็นการแสดงความเคารพและให้เกียรติสูงสุดต่อพระคุณของครูและยังถือว่าเป็นการเริ่มต้นของที่ดีของปีการศึกษาใหม่อีกด้วย Welcome to Wai Kru ceremony. This ceremony provides an occasion for students to thank teachers who are comparable to second parents for their hard work and dedication. In Thailand, Wai Kru is a sacred ceremony for students to pay highest respect to their teachers. This is also a good way to start a new academic year. การไหว้ครูเป็นประเพณีสำคัญที่แสดงความเคารพระลึกถึงพระคุณของครูยอมรับนับถือครูพร้อมทั้งฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อความเป็นสิริมงคลและความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน Wai Kru in Thai culture is an important ritual in which students pay respect to their teachers in order to express their gratitude and formalize the student-teacher relationship. This is also an auspicious ceremony for students to receive blessings from their teachers. พิธีไหว้ครูมักจัดขึ้นในช่วงต้นปีการศึกษาโดยกำหนดวันพฤหัสบดีวันใดวันหนึ่งเป็นวันไหว้ครูด้วยถือว่าพระพฤหัสบดีเป็นครูของเทวดาทั้งหลายในวันไหว้ครูนักเรียนจะนำพานดอกไม้ธูปเทียนดอกเข็มดอกมะเขือหญ้าแพรกข้าวตอกไปกราบครูอาจารย์ Wai Kru ceremony is usually held shortly after the beginning of the first term on a Thursday, as Thursday is traditionally the day of Purahasabadi, Vedic god of wisdom and teachers. In the ceremony, students will bring their flower trays decorated with candles, incense sticks, needle flowers, eggplant flowers, Bermuda grass, popped rice, and other flowers to pay respect to their teachers. ก่อนเข้าสู่ช่วงพิธีการขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีโอ presentation เกี่ยวกับความสำคัญและสัญลักษณ์ที่ใช้ในพิธีไหว้ครูครับ Before we move on, let us all watch a short video presentation about items traditionally used in Wai Kru ceremony in Thailand. ครูมาจากคำว่าคารุในภาษาบาลีที่แปลว่าหนักหรือคุรุในภาษาสันสกฤตที่แปลว่าหนักหรือผู้สั่งสอนครูจึงหมายถึงผู้รับภาระอันหนักคือการสั่งสอนและถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์รวมทั้งอบรมคุณธรรมและจริยธรรมเพื่อให้ศิษย์เป็นคนดีนั่นเองครับที่หนูถืออยู่นี้ก็คือดอกไม้ที่ใช้ในพิธีไหว้ครูนั่นก็คือดอกเข็มค่ะดอกเข็มมีลักษณะที่แหลมคล้ายกับเข็มคนไทยจึงใช้แทนความหมายของการมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมในวันไหว้ครูค่ะ
อกไม้ดอกเล็กๆนี้ก็คือดอกมะเขือค่ะ ดอกมะเขือหมายถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ดูสิคะ ดอกมะเขือจะโค้งลงเหมือนกับการไหว้เลยค่ะ คนไทยจึงใช้ดอกมะเขือเป็นสัญลักษณ์ของวันไหว้ครูค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือข้าวตอกครับ ข้าวตอกคือข้าวเปลือกที่ได้รับความร้อนจากการคั่วจนแตกออก เราจึงใช้ข้าวตอกแทนความหมายของการที่มีความคิดที่แตกฉานเพิ่มพูนครับ สวัสดีครับ ผมกำลังหาสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของวันไหว้ครูอยู่ครับ อ๋อ เห็นแล้วครับ นี่คือหญ้าแพรกครับ หญ้าแพรกเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในทุกสภาพแวดล้อมเลยครับ ไทยจึงนำหญ้าแพรกมาใช้เป็นสัญลักษณ์ในวันไหว้ครูครับ หญ้าแพรกมีความหมายว่า ความเจริญงอกงามในการศึกษานั่นเองครับ เป็นวิดีโอ presentation ที่น่าประทับใจมากครับ และคิดว่าทุกคนคงเข้าใจที่มาของคำว่าครูและความหมายของสัญลักษณ์ที่ใช้ในพิธีไหว้ครู It's such an impressive video presentation. I hope everybody now know where the word "kru" originally comes from and the meaning of symbolic items used in the Wai Kru ceremony. ลำดับต่อไปจะเป็นการเริ่มพิธีไหว้ครู ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญมิสเตอร์จอห์นขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอให้นักเรียนทุกคนยืนขึ้นและประนมมือเพื่อเตรียมตัวสวดมนต์และสวดบทไหว้ครูสำหรับนักเรียนที่ไม่นับถือศาสนาพุทธขอให้ยืนตรงไม่ต้องประนมมือครับ We will now begin the Wai Kru ceremony. For this occasion, may I call upon Mr. John to light the candles and incense sticks. Students, please stand up. If you are Buddhism, please put your hands together to pay respect to Lord Buddha and begin the Wai Kru chanting. Teachers, please remain seated. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ทินโนวาเทนามามีหังขอให้นักเรียนทุกคนเอามือลงและยืนตรงเตรียมตัวกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า Put your hands down and repeat the pledge after me เราคนไทย ใจกตัญญู ใจกตัญญู รู้คุณชาติ รู้คุณค่า ศาสนา ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเอง ต่อตนเอง และผู้อื่น และผู้อื่น เรานำมอบกรวยดอกไม้ให้แก่ผู้บริหารโรงเรียน ขอเรียนเชิญมิสเตอร์จอห์นและมิสเตอร์ร็อบขึ้นบนเวทีทางฝั่งซ้ายครับ The students representatives will now present bouquets of flowers to school executives. May I invite Mr. John and Mr. Rob to the stage using the stairs on the left.
จอนขึ้นมากล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนเนื่องในพิธีไหว้ครูครับ May I now invite Mr. John to give a speech to the students for this occasion? I'd like to thank you. Thank you for being such wonderful students. And you are wonderful students. I see it every day. I hear it every day. I hear it from my staff all the time. I hear it from your parents. And I hear it from visitors who walk around the school. They all say you are wonderful students. I think I said last year that when I interview staff when they come in, I tell them some things about the school. And I always say what wonderful students we have. And in turn, the staff, they do a few years here, and then they decide to move on in their career. And when they leave, I always ask them, what was the best thing about the school? And the number one answer they give me is the wonderful students in the school. So great. The teachers admire you, they respect you, but I think most importantly, they enjoy teaching you. And teachers are going to do all they can to continue to support and guide you in the year ahead. Work hard, I know you will. Aim high. ในวันนี้ก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายแล้ว ขอให้เราทุกคนระลึกถึงพระคุณของครูและแสดงความเคารพต่อครูทุกๆวันไม่ใช่เฉพาะแค่วันนี้นะครับ In closing, we hope all students will pay respect to teachers every day, not just only today. ขอกราบขอบพระคุณ
คณะผู้บริหารและคุณครูทุกท่านที่มาร่วมพิธีไหว้ครูในครั้งนี้ครับเราสองคนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ขอบพระคุณครับ Thank you, school executives and teachers, for participating in the Wai Kru ceremony today. It's been our pleasure to host this event, and I wish you all a pleasant day. My name is Ava and I'm from year 4DM. I enjoy learning with my teacher in year 4, Mr. David. In the Wai Kru ceremony, it was very fun and very enjoyable. Hi, I'm Amani from year 4DM. I very enjoy learning with my new teacher, Mr. David, and before the Wai Kru ceremony, I feel very exciting.